สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ ในบทก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เรียนรู้ถึงการใช้ Command หรือว่าคำสั่งในการแก้ปัญหานะครับ โดยเราสามารถใช้ Command สั่งให้ไบต์ทำงานต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่เมื่อมีการทำงานที่มากขึ้นเราก็จะพบปัญหาว่าเราต้องสั่งคำสั่งเดิมซ้ำๆหลายครั้งนะครับในบทที่ผ่านมาเราก็มีวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้ฟังก์ชันเข้ามาช่วยนะครับงานไหนที่ต้องทำบ่อยๆเราสามารถนำมาเขียนเป็นฟังก์ชันแล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับแต่ในการใช้ฟังก์ชันของเราเนี่ยบางครั้งเราก็พบปัญหาเหมือนกันนะครับอย่างเช่นจากหัวข้อที่ผ่านมานะครับเราทำการสร้างฟังก์ชันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า4ช่องนะครับเราก็จะพบว่าถึงแม้ว่าเราจะเอาคำสั่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้า4ครั้งเนี่ยมาสร้างเป็นฟังก์ชันแล้วแต่ภายในฟังก์ชันของเราเนี่ยเราก็ยังต้องใช้ command move forward ถึง4ครั้งนะครับดังนั้นในหัวข้อนี้นะครับก็จะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องเหล่านั้นนะครับก็คือหัวข้อ for loop นะครับคือการทำซ้ำนั่นเองนะครับเราลองจินตนาการดูว่าเรากำลังช่วยใครบางคนปลูกพืชในสวนนะครับอาจจะปลูกดอกไม้หรือปลูกอะไรก็ได้นะครับพวกเขาอาจจะบอกว่าแต่ละเมล็ดนะครับวิธีการคือให้เราทำการขุดหลุมจากนั้นก็หย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไปแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้า5นิ้วแล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือขุดหลุมหย่อนเมล็ดพันธุ์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า5นิ้วขุดหลุมหย่อนเมล็ดพันธุ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการเขียนโค้ดแบบนี้นะครับเราจะใช้ for loop นะครับใช้ for แล้วก็จำนวนครั้งที่ loop จะทำการรันเพื่อช่วยในการแก้ปัญหานะครับวิธีการก็คือเราจะเพิ่มคำสั่งที่จะให้ทำซ้ำอยู่ภายในวงเล็บปีกกานะครับจากตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าคำสั่งที่เราต้องการให้ทำซ้ำก็คือขุดหลุมหยอดเมล็ดพันธุ์แล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า5นิ้วนะครับแล้วเราก็จะวนแบบนี้นะครับทั้งหมด4ครั้งผลลัพธ์เราก็จะได้การปลูกพืชขึ้นมาทั้งหมดจำนวน4แถวนี้เป็นต้นเอาละครับเรามาดูวิธีการทำงานกันนะครับว่าเราจะทำได้ยังไงนะครับแล้วก็ไปกดปุ่มที่ start coding ได้เลยครับสำหรับหัวข้อ using loops เป้าหมายของหัวข้อนี้ก็คือให้เราใช้ for loop เพื่อทำคำสั่งซ้ำๆกันนะครับเรามาดูโลกปริศนาสำหรับหัวข้อนี้นะครับเราจะพบว่าสำหรับหัวข้อนี้นะครับวิธีการแก้ปัญหาของเราคือเราต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ช่องจากนั้นทำการเก็บอัญมณีแล้วก็ทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องเพื่อเคลื่อนที่ผ่านพอร์ทัลหรือประตูมาที่แถวถัดไปนะครับจากหัวข้อก่อนหน้านี้เราจะพบว่าการเคลื่อนที่แล้วก็เก็บอัญมณีแบบนี้เป็นการทำงานซ้ำๆกันนะครับซึ่งเราสามารถนำการทำงานซ้ำๆกันนี้มาเขียนเป็นฟังก์ชันได้นะครับแต่ในบทนี้เนี่ยจะใช้ for loop นะครับมาช่วยในการทำงานของเราก็คือเราจะเห็นว่ามีการทำงานแพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมด5ครั้งนะครับดังนั้นเราสามารถสร้างฟังก์ชัน1ฟังก์ชันแล้วก็ใช้ for loop ให้ทำงานซ้ำฟังก์ชันเดิม5ครั้งนะครับในการแก้ปัญหานี้เรามาดูกันว่าเราจะเขียนโปรแกรมได้ยังไงนะครับเราลองมาใช้ความรู้ในหัวข้อ command ในการแก้ปัญหานี้ดูนะครับโดยเราจะใช้ for loop ทำการช่วยการทำงานในการวนซ้ำนะครับเพื่อไม่ให้เราทำการเขียนคำสั่งซ้ำกัน5รอบนะครับเราลองมาดูว่าเราจะสามารถเขียนคำสั่งได้ยังไงนะครับสำหรับใน for loop นะครับเราจะเห็นแล้วว่าการทำงานเป็นแพทเทิร์นของเราเนี่ยเราต้องทำงานรูปแบบเดียวกันทั้งหมด5ครั้งนะครับ
ตามจำนวนแถวที่เรามีทั้งหมด5แถวดังนั้นสำหรับ for loop เราต้องสั่งให้ loop เนี่ยทำงานทั้งหมด5ครั้งก็คือตั้งแต่1ถึง5นะครับจากนั้นเราก็จะใช้คำสั่งนะครับเพื่อสั่งให้ไบต์ทำงานตามสิ่งที่เราต้องการนะครับขั้นแรกเราจะสั่งให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ช่องด้วยคำสั่ง move forward นะครับถัดไปเราจะให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem สุดท้ายเราจะสั่งให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องด้วยคำสั่ง move forward หลังจาก move forward เสร็จแล้วนะครับไบต์ก็จะเข้าไปที่ portal หรือประตูตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มาโผล่ที่จุดเริ่มต้นที่แถวที่2ตรงนี้นะครับเราลองมาทำการรันโค้ดนี้ดูนะครับว่าจะได้ผลลัพธ์ยังไงก็จบลงไปแล้วสำหรับหัวข้อ using loops การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ